ช้างสัตว์บกขนาดใหญ่ที่สุดถิ่นที่อยู่อาศัยในป่าหลายภูมิภาคของโลกสำคัญสำหรับประวัติศาสตร์หลายชาติโดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียนช้างจึงได้รับยกย่องในฐานะทรัพยากรธรรมชาติล้ำค่าร่วมกันของภาคพื้นทวีปช้างกำเนิดบนพื้นพิภพมานานนับ60 ล้านปีบรรพบุรุษยุคแรกคือโมเอริเทเรียมสูง60 เซนติเมตรลักษณะคล้ายหมูมีเขี้ยวแต่ไม่มีงวงไม่มีงาพบในประเทศอียิปต์ขยายพันธุ์เป็นชนิดต่างๆรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันอาศัยบริเวณทวีปแอฟริกาประมาณ26 ล้านปีก่อนอพยพเคลื่อนย้ายไปยังดินแดนทั่วโลกวิวัฒนาการเพื่อการอยู่รอดภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมจนประมาณ 10,000 ปีก่อนคงเหลือเพียง2 ชนิดได้แก่ช้างแอฟริการูปร่างสูงใหญ่หูใหญ่หลังแอ่นมีงาทั้งเพศผู้และเพศเมียถิ่นที่อยู่เกือบทั่วทวีปแอฟริกาส่วนใต้ทะเลทรายซาฮาราช้างเอเชียขนาดเล็กกว่าช้างแอฟริกาหลังโค้งเพศผู้มีงาเพศเมียไม่มีงาเพศผู้บางเชือกไม่มีงาหรือช้างสีดอสำหรับเพศเมียอาจพบคล้ายงาแต่เล็กกว่าหรือขนายอาศัยแถบป่าในประเทศศรีลังกาอินเดียเนปาลภูฏานบังคลาเทศพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียหมู่เกาะอินโดนีเซียและไทยในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่1ข้อความปรากฏอยู่เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีครั้งที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชกระทำยุทธหัตถีช้างคือขุนพลร่วมรบในสมรภูมิจนมีชัยชนะต่อขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดและยังพบว่าศิลาจารึกหลักเดียวกันด้านที่3กล่าวถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประทับช้างเผือกตัวโปรดซึ่งแต่งด้วยเครื่องคชาภรณ์ทรงนำราษฎรไปบำเพ็ญกุศลตามอารามในอารัญญิกครั้นสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีช้างเป็นกำลังสำคัญในสมรภูมิโดยเฉพาะยุทธหัตถี2 ครั้งคือ 1. สงครามช้างเผือกและที่ 2. สงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดีสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีช้างยังคงเป็นกำลังสำคัญในการทำสงครามมาจนถึงสมัยรัชกาลที่3บทบาทของช้างต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยยังรวมไปถึงการประกาศใช้ธงช้างเผือกเป็นธงชาติสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ล่วงมาจนถึงสมัยรัชกาลที่6จึงทรงเปลี่ยนมาใช้ธงไตรรงค์นอกจากนี้ตราประจำจังหวัดต่างๆก็ยังมีรูปช้างเกี่ยวข้องอยู่คือจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากจังหวัดนครนายกจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดสุรินทร์